ลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ 789 Survival นะครับในช่วงนี้เราจะมาประกาศผลผู้ที่จะได้เดบิวต์จากรายการ 789 Survival กันแล้วนับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของรายการเลยนะครับเชื่อว่าทั้งผู้ชมทางบ้านทุกคนดูในสตูดิโอแห่งนี้ครับรวมถึงน้องๆเทรนนีรอฟังอยู่ว่า 789 เดบิวต์กรุ๊ปที่จะมาเป็นศิลปินไอดอลบอยกรุ๊ปวงแรกของ Sunray Music จะมีกี่คนและมีสมาชิกเป็นใครบ้างครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับสมาชิกใน 789 เดบิวต์กรุ๊ปจะได้รับโอกาสพิเศษดังนี้ครับ 789 เดบิวต์กรุ๊ปจะได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินบอยกรุ๊ปวงแรกของค่าย Sunray Music และได้รับโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ Oppo Lazada และ Nestle Pure Life เป็นระยะเวลา 1 ปีน่ารักมากค่ะและต้องขอบคุณพาร์ทเนอร์ทุกท่านนะครับผมที่ให้โอกาสน้องๆด้วยนะครับต่อไปนะครับผมจะขอแจ้งจำนวนเทรนนีและจำนวนนี้จะเป็นจำนวนที่ 789 Debut Group หลังจากที่น้องๆนะครับได้ผ่านการ Mix and Match กันมาหลายต่อหลายสัปดาห์เพื่อหากรุ๊ปที่มีฟังก์ชันและเคมีที่ลงตัวทีมโปรดิวเซอร์ครับได้ตัดสินใจแล้วว่ากรุ๊ปที่ลงตัวสำหรับ 789 Debut Group จะมีสมาชิกจำนวนเป็นจำนวน 9 คนครับโดย 9 คนนี้นะครับจะมาจาก 3 ส่วนนั่นก็คือส่วนที่ 1 ครับ Fan Choice ส่วนที่ 2 Trainee Choice และส่วนที่ 3 ครับ Producer Choice ครับโดยที่ Fan Choice นะครับจะมาจากผลโหวตของแฟนๆใน 789 Fan Choice for Debut ที่แอปพลิเคชัน Ketchup เทรนนีที่ได้คะแนนโหวตสูงสุด 3 อันดับแรกครับจะได้เป็นส่วนหนึ่งของ 789 Debut Group และจากคะแนนโหวตรวม 14,394,137 คะแนนตอนนี้เราได้ผลโหวตแล้วนะครับ789 Fan Choice for Debut และผมจะขอประกาศผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุด 3 อันดับเลยนะครับ น้องๆ พร้อมนะครับ และผู้ที่ได้คะแนนโหวต Fan Choice เป็นอันดับที่ 1 ก็คือขอแสดงความยินดีกับมาร์คยินดีด้วยครับ เ
มาครับ มาครับ เชิญพูดอะไรหน่อยครับ ครับก็ขอบคุณพี่ๆดีเรคเตอร์แล้วก็พี่ๆทีมงานที่ดูแลมาเป็นอย่างดีครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ที่คอยสนับสนุนมาในทุกๆเรื่อง ขอบคุณแฟนคลับที่คอยซัพพอร์ตมาตลอด แล้วก็ขอบคุณที่เชื่อใจมาร์กนะครับเอาจริงๆไม่เคยคิดว่าจะมีคนรักและซัพพอร์ตมากขนาดนี้ก็ ต่อจากวันนี้จะทำหน้าที่ศิลปินให้ดีครับ แล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ ขอบคุณครับ และต่อไปนะครับ ผู้ที่ได้คะแนนโหวต Fan Choice เป็นอันดับที่ 2 นั่นก็คือ ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ คอปเปอร์ยินดีด้วยครับ ก็อยากขอบคุณทุกๆคนมากๆครับเอาจริงๆก็วันนี้เปอร์ทำได้แล้ว แต่ว่าเปอร์ก็เคยไม่สำเร็จมาก่อนเหมือนกัน ก็แบบอยากขอบคุณทุกคนมากๆครับที่โหวตให้กำลังใจเปอร์ตลอด ก็แบบเอาจริงเปอร์รับรู้ตลอดเลยครับที่แบบทุกๆคนให้กำลังใจมา แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆดีเรคเตอร์ขอบคุณครอบครัวครับขอบคุณเพื่อนๆ24 คน แล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่ให้กำลังใจตลอดครับขอบคุณมากครับ และผู้ที่ได้คะแนนโหวต Fan Choice เป็นอันดับที่ 3 นั่นก็คือ และอันดับที่ 3 เอครับยินดีด้วยครับ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มายืนอยู่ตรงนี้ ก่อนหนึ่งก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่รักเอที่เป็นเอรับรู้ถึงทุกอย่างที่ทุกคนทำนะครับขอบคุณจริงๆแล้วก็อยากขอบคุณรายการด้วยนะครับสำหรับประสบการณ์ทุกอย่างที่ได้มาในรายการ เป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถได้มาจากที่ไหนได้ ก็แล้วก็อยากขอบคุณพ่อแม่แล้วก็เทรนนีทั้ง23คนด้วยนะครับจะไม่สามารถมายืนอยู่ตรงนี้ได้ถ้าไม่มีทุกคนนะครับจะสัญญาว่าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง แล้วก็จะเป็นศิลปินในวงเดบิวต์ที่ดีนะครับขอบคุณครับ และที่ผ่านไปนี้นะครับ คือวิธีการคัดเลือก 789 Debut Group ในส่วนที่ 1 ตอนนี้มาถึงส่วนที่ 2 ครับ นั่นคือมาจาก Trainee Choice โดย Trainee Choice นะครับ จะมาจากการที่ให้ Trainee เลือกว่าเพื่อนคนไหนที่ตัวเองอยากเดบิวต์ด้วย และก่อนเริ่มออกอากาศครับ พี่ยงโปรดิวเซอร์ได้ให้น้องๆ เขียนชื่อเพื่อนที่ตัวเองอยากเดบิวต์ด้วย โดยที่น้องๆ นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีผลต่อคนที่จะได้เดบิวต์ และหลังจากรวบรวมเรียบร้อยแล้วนะครับ เทรนนีทุกคนในนี้ พวกน้องมีเพื่อนเลือกกันทุกคนนะครับ แต่คนที่ได้รับเลือกจากเพื่อนเทรนนีด้วยกันเองจำนวน 9 คนขึ้นไปเท่านั้น ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของ 789 Debut Group ครับ และคนที่ได้เดบิวต์จาก Trainee Choice คนต่อไป มีเพื่อนเลือกเขาจำนวน 11 คนครับ ซึ่งนั่นแปลว่า เพื่อนทุกคนอยากเดบิวต์กับน้องนะครับ และคนแรกใน Trainee Choice นั่นก็คือ ก่อนที่ผมจะประกาศน้องคนนี้นะครับ อยากบอกว่าผมเองได้ยินจากหลังบ้านมานะครับว่าน้องคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่เขาเดาตัวเองมาตลอดว่าตัวเองเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่า แล้ววันนี้ครับ ผมอยากจะบอกน้องคนนั้นนะครับว่า คุณคือคนที่ทุกคนยอมรับในตัวคุณ ยินดีด้วยครับภูทัชชัย ไหวไหมภูไหวนะ ก็รู้สึกเหมือนความกดดันที่แบกไว้ตลอด2 ปีมันหายไปหมดเลย ขอบคุณพี่ๆทีมงานนะไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลัง แล้วก็พี่โปรดิวเซอร์ดีเรคเตอร์ทุกคน ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณครอบครัวที่คอยซัพพอร์ตผมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณเพื่อนๆครับที่เชื่อใจผม แล้วก็อยากขอบคุณพี่ยงนะครับที่เห็นอะไรในเด็กอายุ 14 วันนั้น ขอบคุณมากครับ
และคนต่อไปนะครับ คนที่จะได้เดบิวต์จาก Trainee Choice คนต่อไป มีเพื่อนเลือกเขา 11 คนเหมือนกันครับ ซึ่งคนคนนั้นก็คือ เสียดายนะครับ ตอนนี้น้องคนนั้นยืนอยู่บนแท่นเลข 2 แล้วคอปเปอร์ยินดีด้วยครับ แล้วมาถึงคนถัดไปดีกว่าครับ จาก Trainee Choice คนต่อไป มีเพื่อนๆ เลือกเขาจำนวน 10 คนครับ ซึ่งนั่นก็คือ ขอแสดงความยินดีกับ น้องที่ยืนอยู่ซ้ายสุดแถวบนคุณพลยินดีด้วยครับ มายืนตรงนี้มันเหมือนฝันเลยครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆก่อนเลยที่เชื่อใจเรา ขอบคุณพี่ๆดีเรคเตอร์ที่สอนผมมาตลอดแล้วก็ค่อยแนะนำผมมาตลอด ขอบคุณพี่ๆทีมงานที่คอยแบบสปอร์ตผมแล้วก็แบบแนะนำผมด้วยเหมือนกัน ผมอยากพูดคำนี้มานานมากแล้วว่าป้าคุณทำได้แล้วนะ ไปต่อกันเลยนะครับ และคนที่จะได้เดบิวต์จาก Trainee Choice คนต่อไป มีเพื่อนๆ เลือกเขาจำนวน 10 คนเช่นกัน ซึ่งคนคนนั้นก็คือ ว้าว แถวบนสุดอีกแล้วครับ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ซ้ายสุดครับ ขวาสุดฮาร์ดยินดีด้วยครับ พูดไม่ออก ก็ฮาร์ทอยากขอบคุณทุกคนเลยครับ ทั้งครอบครัวของฮาร์ทพ่อแม่น้องสาวแล้วก็พี่เบิร์ดด้วย แล้วก็อยากขอบคุณ
พี่ๆดีเรคเตอร์ทุกคนขอบคุณคุณครูที่เคยสอนฮาร์ดพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ เพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับทุกคนที่คอยซัพพอร์ตฮาร์ดมาตลอดครับฮาร์ดจะตั้งใจฝึกซ้อมไม่หยุดพัฒนาตัวเอง วันหนึ่งฮาร์ดจะกลายเป็นศิลปินที่มอบความรู้สึกดีๆให้กับทุกคนให้ได้ครับขอบคุณครับ และคนต่อไปที่จะได้เดบิวต์จาก Trainee Choice นะครับ มีเพื่อนเลือกเขา 10 คนเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือ ขอแสดงความยินดีด้วยกับ ทีมวัสดุยินดีด้วยครับ ก่อนอื่นอยากขอบคุณพี่ดีเรคเตอร์แล้วก็พี่ๆทีมงานที่เห็นศักยภาพในตัวผม ตั้งแต่วันแรกที่ผมยังไม่เห็นศักยภาพในตัวเอง แล้วก็อยากขอบคุณแม่ที่อยากบอกแม่ว่าอยากพิมไม่เคยทำอะไรให้มาภูมิใจได้เลย อยากทำอะไรให้มาภูมิใจได้บ้าง แล้วมันเหมือนวันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่มันจะทำให้มาภูมิใจได้แล้ว แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนๆเทรนนีทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่เชียร์ผมนะครับ ขอบคุณครับ Trainee Choice ยังไม่หมดนะครับ และคนต่อไปที่จะได้เดบิวต์จาก Trainee Choice มีเพื่อนเลือกเขาจำนวน 9 คนครับ ซึ่งนั่นก็คือ ขอแสดงความยินดีกับอลันยินดีกับน้องด้วยครับ ก่อนอื่นเลยผมขอขอบคุณเพื่อนๆเทรนนีทั้ง 23 คนที่ถ้าไม่มีเทรนนีทุกคนผมคงแบบไม่มาถึงจุดๆนี้ เพราะว่าทุกๆคนแบบช่วยผลักดันผมช่วยแบบพูดตรงๆกับผมเวลาที่แบบผมทำอะไรพลาดไปแล้วแบบทำให้ผมแบบพัฒนามาแบบจนมาเป็นอลันในวันนี้ได้ขอบคุณพี่ๆดีเรคเตอร์ทุกๆคนที่เห็นความตั้งใจของผมแล้วให้โอกาสมาตลอด แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับที่ทำให้ผมมั่นใจที่จะยืนอยู่ตรงนี้จริงๆขอบคุณนะครับและคนที่จะได้เดบิวต์คนต่อไปจาก Trainee Choice คนต่อไปนะครับ มีเพื่อนเลือกเขาจำนวน 9 คนเช่นกัน ซึ่งใจเย็นๆค่ะ ซึ่งนั่นก็คือ ข
อแสดงความยินดีก่อนแล้วกันนะครับ next ครับยินดีด้วยครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ อย่างแรกเลยคือ อยากจะขอบคุณแฟนๆครับผมที่ทุกคนน่ารักกับผมมากๆแบบความจริงใจแล้วก็ความหวังดีจากทุกคนผมแบบขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่ๆทีมงานพี่ๆดีเรคเตอร์ทุกคนครับที่แบบให้โอกาสที่มีค่าให้กับเด็กคนนี้ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่เป็นที่พักพิงให้ผมเสมอเวลาที่ผมมีปัญหา แม่กับป้าที่แม่บอกว่าแบบภูมิใจเด็กมากๆที่บอกเด็กเมื่อเช้าเด็กแบบเด็กดีใจมากอะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆครับที่เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขให้กันและกัน อย่างสุดท้ายคืออยากจะขอบคุณตัวเองครับที่พยายามแล้วก็ซื่อสัตย์กับความฝันตัวเองมาตลอดครับขอบคุณครับ ความจริงแล้วนะครับผมยังมีวิธีการคัดเลือกเทรนนีในส่วนสุดท้ายนะครับที่มาจาก Producer Choice อีกด้วย ซึ่งความจริงตอนนี้เมื่อผ่านทั้งสองส่วนเราได้ครบ 9 คนเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนอกสคริปต์แล้วนะครับ พี่ยงเรายังไงดีครับพี่ ครับพี่ต่อ พี่จัง พี่ไทย พี่จิน พี่และทีมงานทุกคนภูมิใจในตัวน้อง3 คนมากๆนะ จากวันแรกมิชชั่นแรกจำได้ไหมว่าน้องๆจบมิชชั่นด้วยการอยู่ในกรุ๊ป7ทั้ง3 คนเลย แล้วก็น้องไม่เอาสิ่งนั้นไปทำให้ตัวเองไม่ได้ไปต่อพยายามพัฒนาตัวเองแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆพี่ดีใจที่พี่ไทยเจอทางที่ตัวเองชอบแล้วก็มั่นใจแล้วว่ารักที่จะทำมันจำได้ว่าเราคุยกันหลายครั้งว่าแบบไทยเข้ามาแบบยังไม่มั่นใจว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ไทยอยากทำมันจริงๆไหมซึ่งพี่ก็คิดว่าไม่เป็นไรไทยเข้าไปลองมันดูทำมันให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวไทยจะรู้คำตอบแล้วพี่ก็ดีใจที่ไทยเจอคำตอบว่าไทยชอบและรักที่จะทำสิ่งนี้พี่จินพี่ตามตื้อจินมาเป็นปีในการเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วสุดท้ายจินก็เปลี่ยนใจจากการอยากเป็นนักแสดงอยากมาลองทำสายไอดอลดูแล้วก็พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าตอนช่วงแรกๆจินยังอยากทำมันจริงๆไหมมันเหมือนกับว่าจินกดดันตัวเองมีแต่ความไม่มั่นใจแล้วก็แต่โชคดีที่การผ่านด่านแต่ละมิชชั่นมามันทำให้พี่จินมั่นใจขึ้นเรื่อยๆจนพี่รู้สึกว่าพี่เห็นความเป็นศิลปินในตัวจินสูงมากๆจินเป็นคนแต่งแรปดีมากฟังแรปจินมันมีความเฉพาะตัวแล้วก็มีความยูนิคที่พี่คิดว่าจินเป็นศิลปินได้จังเป็นเด็กที่เซอร์ไพรส์พี่มากพี่พูดตรงๆพี่คิดไม่ถึงว่าวันแรกที่ออดิชั่นจังผ่านเข้ามาจังจะมาถึงวันนี้คือรู้ว่าจังเก่งแต่จังอาจจะยังเด็กยังต้องการประสบการณ์ที่มากขึ้น
แต่ตลอดมิชชั่นที่ผ่านมาจันเป็นคนพาตัวเองมาถึงวันนี้ด้วยตัวเองจังเก่งมาก แล้วอยากจะบอกว่าสิ่งที่เป็นจุดเด่นแข็งแรงมากๆในตัวจังเลยคือ ไม่ว่าจังจะเจออะไรจังมีความนิ่งแล้วก็มีวุฒิภาวะที่แบบจะลงไปจัดการอุปสรรคในแต่ละมิชชั่นต่างๆด้วยความคือมันเซอร์ไพรส์พี่มากที่เด็กม.5 แบบจังสามารถพัฒนาตัวเองด้วยสกิลที่เติบโตขึ้นในเวลาไม่กี่เดือนแล้วเก่งจากวันแรกขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้จังก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าถ้าบริษัทเราไม่ทำน้องให้เป็นศิลปินพี่คิดว่าเราคงพลาดจริงๆเราเคยคุยกับทีมงานว่ากลุ่ม9ที่เป็นตัวเลขสูงสุดเนี่ยเป็นจำนวนที่ทำยากมากคือเมมเบอร์ที่มีจำนวนกลุ่มที่มีเมมเบอร์จำนวนเยอะเป็นกลุ่มที่ต้องการการทำงานเป็นทีมเวิร์กต้องการความสามัคคีแล้วก็ต้องการทำงานเป็นทีมกับทีมอย่างหนักมากๆซึ่งมันเป็นเรื่องยากครับแต่วันนี้พี่ขออนุญาตชาเลนจ์ตัวเองแล้วก็ขออนุญาตทีมงานว่าเราลองมาทำสิ่งยากๆกันไหมด้วยการตัดสินใจว่าขอเดบิวต์กลุ่มนี้ด้วยจำนวน12 คนครับตั้งแต่ผมโตมากับพี่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนั่นหมายความว่า 789 Debut Group จะมีสมาชิกทั้งหมด 12 คน เก่งมากนับขาดอยู่กันไม่ได้จ้ะนับขาดอยู่กันไม่ได้ บอยกรุ๊ป 12 ฟังทางนี้ บอยกรุ๊ป 12 ฟังทางนี้ บอยกรุ๊ป 12 ฟังทางนี้ ไหนๆก็ไม่ใช่ก้าวแล้วนะครับ เชิญพูดทีละคนอะไรสักหน่อยอีกรอบหนึ่งครับ ไม่อยากเริ่มหรอ อ่ะ จินวุกครับ ก็ขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกคนมากๆที่ทำให้จินรู้สึกแบบอบอุ่นได้ตลอดแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ที่เชื่อใจจินให้ทำสิ่งนี้แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ ก็อยากจะขอบคุณตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็อยู่ข้างๆผมตลอดถึงแม้ว่าผมจะเจอเรื่องร้ายๆอะไรก็ตามทุกคนก็จะยังอยู่กับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนเชื่อมั่นในตัวผมครับผมสัญญาว่าผมจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเป็นศิลปินที่ดีให้ได้ครับครับก็ขอบคุณพี่ดีเรคเตอร์ทั้ง6 คนนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ขอเป็นกำลังใจให้ผมเพราะว่าเวลาผมเหนื่อยผมก็แบบดูตลอดครับไม่ใช่ผมไม่ดูแล้วแบบมันทำให้ผมสามารถทำงานได้ต่อแบบว่ายังสนุกนะฮะหรือว่ามีกำลังใจแล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่ให้กำลังใจผมแล้วก็ไม่ลืมนะครับเพื่อนๆเทอร์นีทั้ง23 คนที่มีกันและกันนะครับขอบคุณครับ ก็พี่ยงครับอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ทำให้พวกเรา 12 คนได้เดย์กัน แล้วก็ขอบคุณอีก 12 คนที่เหลือด้วยครับที่มาเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆให้กับผมด้วยครับ และนี่คือ 789 Debut Group ของพวกเราครับ
ความกลัวขวางทางได้แค่มองขึ้นไปข้างบน เอาละครับและสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทั้งพี่ยงและทีมดีเรคเตอร์มากๆเลยนะครับและสุดท้ายขออนุญาตเป็นตัวแทนน้องๆและทีมงาน 789 Survival นะครับขอบคุณอีกกลุ่มคนสำคัญนั่นก็คือผู้ชมทุกท่านครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนน้องๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับไม่มีพวกคุณนะฮะเราไม่สามารถทำความฝันทั้งหมดของพวกเราให้เป็นจริงได้แน่นอนครับและถึงโปรเจกต์ 789 Survival นี้จะสิ้นสุดลงแล้วนะครับแต่เส้นทางศิลปินของน้องๆทั้ง 12 คนบนเวทีแห่งนี้และน้องๆที่เหลือทั้งหมดเพิ่งเริ่มต้นครับดังนั้นขออนุญาตพูดเหมือนเทปแรกนะครับผมฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องๆของผมด้วยนะครับสวัสดีครับนั่งลงเย่ย่อไม่คนที่เหลือนะโอ้ยวุ่นวายมากขอบคุณนะครับไปขอบคุณนะครับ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 เจอกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับบายเจอกันนะครับเจอกันนะครับ